สวัสดีครับตัวนี้ก็เป็นตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi จาก TP-Link นะครับ Wi-Fi Link Extender เป็นตัวที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi router เดิมเอามาขยายต่อโดยใช้สัญญาณคุยกับสัญญาณก็คือ WPS หรือเรียกว่า Repeater นะครับตัวนี้เป็นสัญญาณ Wi-Fi N 300มี2x2 MIMO นะครับความเร็วอยู่ที่300 Mbpsเป็นคลื่น 2.4 กิกเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะไม่มีคลื่น5กิกนะครับสามารถเอาไปขยายสัญญาณเพื่อให้เซ็นเซอร์เพื่อให้กล้องวงจรปิดหรือเพื่อให้อุปกรณ์สมาร์ทโฮมอื่นๆเท่านั้นนะครับสังเกตดูตัวนี้เขาก็จะเป็นตัวที่เบสิกมากๆจริงๆออกมานานแล้วนะครับต้องย้ำนะไม่สามารถปล่อยคลื่น Wi-Fi 5G ได้นะครับเป็น 2.4G ซึ่งมันจะชนกันเยอะถ้าคุณจะใช้ตัวนี้ก็จะต้องเป็นในลักษณะที่ว่าเอาไปขยายสัญญาณเพื่อให้เซ็นเซอร์ทำงานได้เท่านั้นถ้าคุณจะเอาไปขยายสัญญาณแล้วก็เอามือมาเชื่อมต่อเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่ได้ทันใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามือถือเราเนี่ยต้องการคลื่นที่เร็วกว่านี้เป็นคลื่น5กิกนะครับถ้ายังวิ่ง 2.4 อยู่แล้วเป็นคลื่น300เนี่ยมันไม่พอหรอกนะครับขอให้ข้ามไปตัวอื่นแต่ถ้าคุณจะเอาไปขยายสัญญาณให้ระยะมันเพิ่มขึ้นเพื่อให้กล้องวงจรปิดทำงานได้ดีขึ้นเพราะว่ากล้องวงจรปิดยังอยู่ที่คลื่น 2.4 กิกเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ใช้ตัวนี้ได้นะตัวนี้มาดูลักษณะของเขานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีจุดเด่นหลายจุดนะครับเอาไว้ขยายสัญญาณในกรณีที่เป็น Wi-Fi Dead Zone ที่เขาเขียนเอาไว้ก็คือสัญญาณ Wi-Fi ไม่ครอบคลุมนั่นเองเป็น Access Point Mode ได้นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ง่ายๆผ่านแอป Tether เนี่ยครับที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านี้นะครับผมใช้แล้วติดตั้งแล้วส่วนประกอบภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ซึ่งเล็กมากๆนะครับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เล็กๆที่เอาไว้เสียบกับไฟได้เลยเนี่ยครับเสียบปลั๊กไฟได้เลยแล้วก็ดึงเสาขึ้นมาเล็กๆเองดูมือผมนะเนี่ยครับเล็กๆขยายสัญญาณในจุดที่เป็นจุดอับสัญญาณนะครับโดยเขามีพอร์ตแลนด้วยมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับผมตั้งใจจะเอาไปเชื่อมสายแลนแล้วก็ให้เขาเอาสัญญาณจากสายแลนไปขยายออก Wi-Fi ไม่แน่ใจว่าจะทำแบบนี้ได้หรือเปล่าแต่ผมเห็นคอนเซปต์แล้วมันได้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ Signal สัญญาณตัวนี้เป็นไฟ Power ตัวนี้เป็นปุ่ม WPS เพื่อให้เชื่อมต่อนะครับข้อมูลเบื้องต้นเป็น TP-Link แล้วก็เสียบไฟบ้านเราได้เลยกินไฟ 0.1 แอมป์นะครับเขามีตัวนี้เป็น default SSID เข้าใจว่าเปลี่ยนได้นะครับประมาณนี้นี่เป็นรุ่นแล้วก็300 Mbpsนะครับได้เท่านี้เท่าเราเตอร์ 4G เลยครับก็ถือว่าโอเคเอามาขยายสัญญาณให้กล้องให้เซ็นเซอร์ผมว่ามันโอเคอยู่นะครับแล้วก็มีคู่มือมาให้เป็น Quick Installation คู่มือเป็นภาษาอังกฤษมีภาษาไทยด้วยนะครับภาษาไทยอยู่หน้านี้สามารถเชื่อมต่อได้2วิธีก็คือสแกน QR Code โดยแอปนะครับวิธีที่2ก็คือเข้าผ่านเบราว์เซอร์ใช้คอมพิวเตอร์มาเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อ TP-Link Extender แล้วก็เบราว์ไปที่ IP 192.168.0.254แล้วก็ใส่รหัสเพื่อที่จะตั้งค่าเหมือนตั้งค่าเราเตอร์ทั่วไปนะครับคอนเซปต์ก็ประมาณนี้เขาบอกว่าการเชื่อมต่อสัญญาณคุยกับสัญญาณเราเตอร์เดิมแล้วก็ไปขยายให้อุปกรณ์ผมว่ามันแปลกๆนะถ้าเกิดว่าเราลากสายแลนไปแล้วไปขยายออกเป็น Wi-Fi ผมมองว่าผมจะใช้แบบนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันสำหรับขั้นตอนการเชื่อมต่อใช้งานตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi TP-Link ก็ตามนี้นะครับอันดับแรกเสียบปลั๊กเลยครับอย่างนี้เลยแล้วก็เสียบสายแลนครับผมจะใช้วิธีประมาณนี้นะครับโอเคนี่นะครับไฟขึ้นมาแล้วไฟ power ขึ้นมาไฟ signal ขึ้นมาแล้วดับไปแล้วเหมือนเขากำลังเปลี่ยนโหมดครับเดี๋ยวรอเขาจัดการก่อนนะครับดูว่าเขาจะเปลี่ยนโหมดได้หรือเปล่าผมจะวางไว้แบบนี้นะตอนนี้ในมือถือเจอ Wi-Fi ชื่อใหม่แล้วครับเป็น TP-Link Extender ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อด้วยแอปจะเป็นแอปตัวหนึ่งที่ชื่อ Tether ตัวนี้ดาวน์โหลดได้นะครับพ
ก็เปิดแอป Tether ขึ้นมาหลังจากนั้นรอสักครู่ครับพอขึ้นมาแล้วผมจริงๆผมมีรุ่น Archer VR 400อยู่นะครับตอนนี้ก็ออนไลน์อยู่ผมจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งโดยเพิ่มอุปกรณ์ขยายสัญญาณเลือกเลยครับตัวนี้นะครับโอเคเป็นรุ่นนี้นะตัวนี้ตรวจสอบสถานะครับหลังจากนั้นก็กดไปเลยนะครับเข้าร่วมเขาจะเข้าร่วม Wi-Fi อัตโนมัติเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าชื่อนี้นะครับทุกอย่างถูกเขียนสเต็ปมาอยู่แล้วกำลังค้นหาเขาก็จะค้นหามาแล้วครับเดี๋ยวผมจะเลือก Wi-Fi ที่คิดว่าเสถียรที่สุดนะครับผมจะขยายจากตัวนี้โอเครหัสผ่านแล้วก็ดันขยายจากตัวนี้นะครับโอเคกำลังพยายามเชื่อมต่อนะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วครับยืนยันสถานที่ตั้งนะครับโอเคเสร็จสิ้นเข้าร่วมผมจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อใหม่เลยนะครับเขาก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวขยายสัญญาณ TP-Link ตัวนี้เสร็จแล้วครับเชื่อมต่อเข้าร่วมเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจาก TP-Link นะครับสังเกตดูตอนนี้ไฟ TP-Link ติด2ดวงแล้วเป็นสีน้ำเงินทั้งคู่นะครับเหมือนแอปพยายามบังคับมือถือให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อ macman24_ext นะครับเป็น Wi-Fi จาก TP-Link ตัวนี้ขยายต่อมาอีกทีหนึ่งหลังจากที่เพิ่มอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วผมก็จะมีตัวบนนี่นะครับที่เป็น TL-WA855RE ตัวนี้ก็คือตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับออนไลน์อยู่ด้วยสามารถกดเข้าไปก็จะเห็นตัว Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาเป็น Repeater นั่นเองโหมดนี้นะครับสามารถกดดูรหัสได้แชร์ได้นะครับสถานะมีเครื่องเชื่อมต่ออยู่กี่เครื่องนะครับด้านล่างจะมีโชว์เครื่องลูกขายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสถานะแสดงว่ากี่เครื่องเป็นคลื่น 2.4 อย่างเดียวนะครับถัดมาการตั้งค่าด้านล่างตรงนี้นะครับค่อนข้างเยอะมากสามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับตัวแรกก็คือการตั้งค่าแบบเร่งด่วนเขาจะคอนฟิกใหม่อีกรอบนึงไม่ต้องสนใจเครือข่ายสัญญาณครับคุณสามารถเปลี่ยนสลับตรงนี้ได้เลยสามารถแก้ไข SSID ปิด Wireless นะครับรวมถึงเปลี่ยนรหัสต่างๆเพราะว่าเราควบคุมตัวเนี้ยผ่านตัวคลาวด์อยู่แล้วนะครับเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวอื่นก็สามารถตั้งค่าได้นะครับถัดมาเครือข่ายหลักเปลี่ยนเครือข่ายหลักตรงนี้ก็ได้นะครับก็คือเครือข่ายที่เราให้ Wi-Fi ตัวนี้ไปเกาะอยู่นะครับเป็นตัวแม่นั่นเองก็เลือกเครือข่ายหลักตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถัดไปตัวช่วยค้นหาตำแหน่งเช็คสัญญาณตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แบ่งปัน Wi-Fi ตัวนี้ก็คือแชร์กดปุ่มแชร์ก็จะแชร์เป็นรูป QR code แล้วก็มีชื่อ SSID มีรหัสผ่านนะครับปิดเปิดไฟสถานะได้2ดวงที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับปิดเปิดได้โดยการควบคุมผ่านแอปนะครับตั้งค่า LAN ก็คือตั้งค่า IP address ของ LAN ตอนนี้เขารับอัตโนมัติมาจาก Wi-Fi ตัวแม่อยู่นะครับแก้ไขได้แล้วก็สามารถกำหนด DHCP เองได้ IP วงไหนจะให้แจกเบอร์อะไรนะครับตั้งแต่ไหนถึงไหนก็แก้ได้ตรงนี้นะครับแต่ผมก็อัตโนมัติหมดเลยอัตโนมัตินะครับแล้วก็ถัดไปการควบคุมของสัญญาณ Wi-Fi ก็คือปรับความแรงสัญญาณนั่นเองผมปรับแรงสุดอยู่นะครับแล้วก็กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องสามารถตั้งค่าเปิดปิดอุปกรณ์รีบูตได้นะครับถัดไปโหมดการทำงานนี่แหละครับที่ผมจะเปลี่ยนนะครับตอนนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตผ่านมาเราเตอร์เชื่อมสัญญาณ Wi-Fi มาหาอุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi repeat ออกไปให้อุปกรณ์มือถือและคอมพิวเตอร์นะครับ
ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด2โหมด Access Point ก็คือเราเชื่อมต่อสาย LAN มาจากเราเตอร์บ้านมาให้ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi TP-Link ตัวนี้เราก็ปล่อยแค่สัญญาณออกไปหาอุปกรณ์ให้ใช้งานนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วให้ใช้สาย LAN ตรงนี้แทนนะครับหลังจากนั้นก็บันทึกครับแล้วก็รีบูตครับเพื่อให้เขาเปลี่ยนโหมดนะครับผมตั้งใจจะใช้โหมด Access Point อยู่แล้วผมจะเอาไปเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านด้วยสาย LAN ไปยังจุดที่ต้องการเพิ่ม Access Point นะครับตอนนี้ก็ไฟกระพริบอยู่นะครับปล่อยให้เขาเปลี่ยนโหมดสักครู่ตรงนี้ผมจะเสียบสาย LAN เข้าไปนะครับพอเปลี่ยนโหมดแล้วเขาก็กลับมาออนไลน์เหมือนเดิมนะครับก็จะเจอตัวนี้ผมจะกลับไปดูตอนนี้หลังจากที่เปลี่ยนโหมดเป็นสาย LAN นะครับเขาก็จะล้างข้อมูลออกทั้งหมดเลยแล้วกลับไปเป็น Wi-Fi SSID Default นะครับโดยที่ไม่มีการใส่รหัสผ่านคุณจะต้องใส่รหัสผ่านด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยเราก็รีบใส่รหัสผ่านเป็นรหัสผ่านที่ผมใช้อยู่นี่แหละครับโอเคบันทึกครับตกลงค่อนข้างโอเคนะผมชอบฟังก์ชันนี้นะครับสามารถซื้อตัวที่เป็นตัวขยายของ TP-Link แบบนี้ไปวางจุดไหนก็ได้ที่มีสาย LAN เราใช้แบบ Access Point Mode เพื่อที่จะกระจายสัญญาณณตรงนั้นก็ได้เลยนะครับค่อนข้างนิ่งเขาก็จะพยายามเชื่อมต่อใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่จริงๆผมเชื่อมต่อ Wi-Fi อื่นก็น่าจะได้เหมือนกันคุยกันผ่านคลาวด์ก็ได้นะครับโอเคเขากลับมาแล้วรหัส Wi-Fi เปลี่ยนแล้วครับปลอดภัยแล้วเครื่องลูกเจอเครื่องลูก2เครื่องนะครับแล้วก็การตั้งค่าจะถูกลดทอนลงไม่เท่าเดิมนะครับมาดู Wireless ครับเป็น Wireless SSID ที่ปล่อยแล้วก็รหัสผ่านที่ใส่นะครับแบ่งปัน Wi-Fi ก็คือแชร์เหมือนเดิมแล้วก็ในส่วนของการปิดเปิดไฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับส่วนการตั้งค่า LAN สามารถฟิก IP ได้เป็น IP ของอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับผมจะกลับไปยังไม่ฟิกครับแล้วก็ DCP เป็นการกำหนดได้เหมือนเดิมนะครับของผมเป็นวง7นะแล้วก็ความแรง Wi-Fi ก็กำหนดได้เหมือนเดิมกำหนดระยะเวลาเปิดปิดเครื่องได้เหมือนเดิมเปลี่ยนโหมดกลับไปกลับมาได้ครับคุณสามารถเปลี่ยนโหมดกลับไปเป็นโหมดขยายสัญญาณก็คือเป็น repeater ได้นะครับเขาก็จะกลับไปเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi แต่ผมเนี่ยต้องการให้เชื่อมต่อจากเราเตอร์บ้านมาด้วยสาย LAN แล้วมาขยายเป็น Wi-Fi อีกทีหนึ่งนะครับถือว่าผ่านครับค่อนข้างที่จะรองรับการใช้งานได้ดีทั้ง2แบบนะครับแบบขยายสัญญาณ Wi-Fi ก็ได้แบบขยายสัญญาณที่เป็นสาย LAN มาปล่อยเป็น Wi-Fi ก็ได้นะครับการตั้งค่าก็มีอยู่ประมาณนี้ท่านใดที่ดูแล้วมีคำถามหรือทำไม่ได้สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาอุปกรณ์ดีๆมาให้ชมนะครับแล้วก็มาอธิบายวิธีการตั้งค่าด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ